ลิปนี้เดี๋ยวพามาดูสัญญาณขับ MOSFET Converter กันนะว่าทำไมมันคือเป็นจังซี่นี่ตอนนี้วัดสัญญาณนะเห็นไหมโอ้ยความถี่ออก145กิโลเฮิรตซ์ Duty Cycle 26.7% IMS 3.7 นะครับแต่ปลายคลื่นนี่เห็นไหมทำไมมันเป็นอย่างนี้มันเป็นปลายแหลมอย่างกับ Square Wave ที่จริงมันเป็นปลายแหลมเหมือนไซด์เวฟแต่ที่จริงมันควรที่จะเป็น Square Wave นะคือสัญญาณที่มาขับ MOSFET Converter ก็ต้องไล่แก้กันต่อไปนะครับ